คลิปนี้สำหรับคนที่กำลังลังเลค่ะว่าระหว่างตัว Book Leaf 2 กับตัวมี Book P78 Pro e-reader ทั้ง2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงแล้วถ้าอยากจะซื้อไว้ครอบครองสัก1เครื่องควรจะซื้อตัวไหนดีคลิปนี้เดี๋ยวเรามาช่วยเลือกกันค่ะสำหรับตัว e-reader เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆนะคะแต่ว่าเรามักจะหยิบ2ยี่ห้อมาพูดก็คือตัว Books กับตัวมี Book นะคะเพราะว่าทั้ง2ยี่ห้อนี้มีตัวแทนขายในประเทศไทยค่ะเราสามารถซื้อได้ง่ายแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเราสามารถเคลมได้ง่ายด้วยนะคะโอเค ตัวมี Book P78 Pro กับตัว Book Leaf นะคะสำหรับตัว P78 Pro ก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะตัว Book Leaf 2 เนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวมาได้ไม่ถึงเดือนไทยเรายังเป็น Pre-order กันอยู่เลยนะคะสเปคที่ออกมาคือเทียบเท่ากับมี Book P78 Pro เลยนะคะด้วยความที่มันคล้ายกันมากเนี่ยจึงมีคำถามตามมามากมายว่าเราควรจะเลือกตัวไหนดีเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะความแตกต่างอันแรกเลยนะคะก็คือหน้าจอค่ะขนาดหน้าจอเนี่ยของ Book Leaf 2 จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่7นิ้วนะคะแต่ตัวมี Book P78 Pro จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 7.8 นิ้วค่ะความละเอียด300 ppi เท่ากันมีไฟสามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้เหมือนกันค่ะอันนี้คือมี Book P78 Pro นะคะ 7.8 นิ้วจะใหญ่ประมาณนี้นะคะขนาดพอๆกับกระดาษ A5 หรือตัวหนังสือการ์ตูนขนาดมาตรฐานประมาณนี้นะคะหรือหนังสือไซส์ปกติแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเครื่องที่มีหน้าจอ 7.8 นิ้วก็จะให้อารมณ์แบบอ่านหนังสือเล่มจริงๆอ่านหนังสือการ์ตูนเล่มจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็น Book Leaf 2 ที่เขาบอกว่าหน้าจอ 7 นิ้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาวัดหน้าจอตรงนี้จะได้อยู่ที่ 6.8 นิ้วก็จะเล็กลงกว่านี้เพราะความที่มันเล็กลงเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักเบาขึ้นนะคะแล้วก็พกพาได้ง่ายขึ้นระบบปฏิบัติการนะคะ CPU เป็น4 คอเหมือนกันนะคะแต่ว่าชื่ออะไรของ CPU เนี่ยเราขอข้ามไปละกันเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะความจุ32 GB เท่ากันค่ะแล้วก็มีช่องใส่ SD card เหมือนกันด้วยนะคะแต่ว่าตัว Book Leaf 2 เนี่ยใส่ตอนนี้นะคะสามารถเพิ่มความจุได้สูงสุด512 GB ค่ะในขณะที่ตัว P78 Pro เพิ่มความจุได้สูงสุด1 TB ค่ะก็คือในตอนแรกเนี่ยตัว P78 Pro ก็เพิ่มได้ประมาณ512 GB นี่แหละแต่ว่าพอเขาอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปเรื่อยๆนะคะก็ตอนนี้เพิ่มความจุได้1 TB แล้วนะคะเราคิดว่าอนาคตถ้า Book Leaf 2 มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพิ่มเติมก็คงจะสามารถเพิ่มความจุสูงสุดได้มากกว่านี้อีกนะคะตัวแบตเตอรี่ค่ะ Leaf 2 2,000 มิลลิแอมป์นะคะแต่ว่า P78 Pro 3,200 มิลลิแอมป์ค่ะความจุแบตเตอรี่ที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเรายังไม่เคยใช้ Book Leaf 2 นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าความจุแบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเราชาร์จจนเต็มแล้วค่ะจะมีระยะเวลาการใช้งานได้มากสุดกี่วันนะคะแต่ว่าถ้าเป็น P78 Pro เนี่ยเราใช้อยู่เราบอกได้ว่า 3,200 มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเราปิด Wi-Fi อ่านหนังสือนะคะสามารถอยู่ได้นาน1 สัปดาห์นะคะก็หมายความว่าเราชาร์จสัปดาห์ละครั้งนั่นเองนะคะตัว Leaf 2 ถ้าจะให้เดาๆเอานะคะชาร์จเต็มแล้ว1 ครั้งถ้าไม่เปิด Wi-Fi เลยเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 4-5 วันนะคะก็ถือว่านานอยู่นะคือเราไม่มีข้อมูลใครที่ใช้ e-reader ที่ความจุ 2,000 มิลลิแอมป์ก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าถ้าชาร์จเต็มๆแล้วเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะต่อไปเรื่องของระบบปฏิบัติการค่ะระบบปฏิบัติการเป็น Android 11 ทั้งคู่เลยนะคะสิ่งที่แตกต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือปุ่มกดเปลี่ยนหน้าค่ะ P78 Pro นะคะจะไม่มีตัวขอบนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราถือนะคะบางทีนิ้วเราก็จะเลยไปในโซนที่เป็นกระดาษโซนที่เราจะอ่านหนังสือนะคะถ้าเราไม่อยากให้นิ้วเขาเลยเราก็อาจจะต้องจับแบบนี้นะคะซึ่งมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกมากๆนะคะหรือไม่ก็จะต้องจับแบบนี้อย่างนี้ก็จะเมื่อยนิดนึงนะคะหรือไม่ก็ต้องใช้2 มือในการจับนะคะเพื่อที่จะแบบไม่ให้มือเราไปบังพื้นที่อ่านนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้าอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเป็นตัว Leaf 2 เนี่ยเขาจะมีขอบตรงข้างตรงนี้มาค่ะก็สามารถแบบอ่านได้โดยที่มันนิ้วมันไม่ไปกวนตรงบริเวณที่เราจะอ่านแล้วก็มีปุ่มเปลี่ยนหน้ามาให้ด้วยเราสามารถใช้มือเดียวในการกดเปลี่ยนหน้าได้เลยอันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกมากขึ้นก็เหมาะสำหรับคนที่มักจะใช้มือเดียวในการอ่านหนังสืออย่างคนที่อ่านบนรถไฟฟ้าที่ต้องใช้มือนึงนะคะมือนึงถือมือนึงจับราวอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คนที่อ่านไปด้วยแล้วก็ใช้อีกมือนึงทำกิจกรรมอื่นๆไปด้วยก็สามารถใช้มือเดียวในการถือแล้วก็เปลี่ยนหน้าได้เลยก็จะมีความสะดวกสบายมากกว่านะคะ
เรื่องของการเขียนนะคะตัว Book Leaf 2นะคะไม่มีปากกามาด้วยแล้วก็เขียนไม่ได้นะมี Book P78 Pro เขารองรับการเขียนได้ค่ะเราสามารถเขียนได้ไม่มีปากกาแถมให้เราสามารถซื้อแยกได้แล้วก็ซื้อไว้เขียนได้นะคะโอเคนอกนั้นก็มีลำโพงเหมือนกันมีบลูทูธมี Wi-Fi เหมือนกันนะคะน้ำหนักแบบตัวเครื่องไม่รวมเคสนะคะถ้าเป็นตัว Book Leaf เนี่ยสีขาว170 กรัมค่ะสีดำ185 กรัมก็ยังไม่ถึง2ขีดนะแต่ถ้าเป็นตัว P78 Pro นะคะจะหนักอยู่ที่267 กรัมค่ะก็คือ2ขีดกว่าๆเกือบ3ขีดนะคะอันนี้คือทั้ง2อย่างถ้าเพิ่มเคสไปด้วยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงราคาถ้าเป็น Book Leaf ค่ะ 8,490 บาทนะคะถ้าเป็นมี Book P78 Pro 8,990 บาทค่ะต่างกันอยู่ที่500 บาทนะคะนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดแล้วกันนะคะคำถามต่อไปคือแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะทั้ง2ตัวนี้เป็น e-reader ที่มีความละเอียดหน้าจอที่300 ppi เหมือนกันมีฟรอนต์ไลท์เหมือนกันความจุ32 กิกเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม SD card ได้นะคะระบบปฏิบัติการเดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาเหล่านี้ก็จะไม่นำมาพิจารณาต่อละเพราะมันเหมือนกันนะคะสิ่งที่เราจะดูต่อไปก็คือคุณมีพฤติกรรมการอ่านอย่างไรคุณชอบอ่านหน้าจอขนาดที่ใหญ่หรือเล็กเพราะสิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดก็คือขนาดหน้าจอค่ะถ้าสิ่งที่คุณอ่านเป็นไฟล์ PDF เป็นส่วนใหญ่เช่นมังงะเช่นบทความงานวิจัยต่างๆที่ตัวหนังสือเล็กๆเราแนะนำตัว e-reader ที่มีขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้วขึ้นไปค่ะเพราะมันเป็นขนาดหน้าจอที่แบบกลางๆเราว่าขนาดหน้าจอมันใหญ่เพียงพอที่จะอ่านหนังสือได้โดยที่แบบไม่ทรมานสายตาเรานะคะยกตัวอย่างเช่นหนังสือการ์ตูนอย่างเงี้ยที่ตัวหนังสือเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าหน้าจอเล็กๆพวกนี้มันก็จะถูกย่อให้เล็กไปด้วยนะคะก็จะทำให้เราอ่านลำบากขึ้นนะคะถ้าใช้แบบนี้มันก็จะพอๆกันกับเล่มจริงถ้าคุณอ่านหนังสือที่เป็นไฟล์ EPUB เป็นส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับน้ำหนักของเครื่องที่ต้องพกพาอยากได้ความสะดวกสบายในการถือมือเดียวแล้วก็เปลี่ยนหน้าไปด้วยแบบอ่านหนังสือชิลๆไม่ต้องการจดอะไรด้วยถ้าแบบนี้เราแนะนำเป็น Book Leaf 2เลยนะคะเพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานเพราะเราก็อยากได้มันสวยมากสีขาวสวยมากก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะใครใช้ตัวไหนมาแล้วรู้สึกยังไงก็มาบอกเล่าประสบการณ์กันได้นะคะเราจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อตัวอื่นบ้างนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ